ปัจจุบันเรื่องของเทรนด์พลังงานสะอาดหรือว่าระบบโซลาร์เซลล์เราไม่ได้พูดถึงกันเฉพาะเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์กับระบบอินเวอร์เตอร์เท่านั้นณปัจจุบันหลายๆคนจะพูดถึงเรื่องของระบบการกักเก็บพลังงานเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนไปพร้อมๆกันครับและโดยเฉพาะระบบ All in One ครับในปลายปี 2025 มาจนถึงปี 2026 นี้ได้รับความนิยมและหลายๆคนกำลังมองหาแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแบรนด์โซลาร์เซลล์ไหนบ้างผู้ผลิตรายไหนบ้างที่ทำทั้งอินเวอร์เตอร์แล้วก็ระบบกักเก็บพลังงานไว้ในชิ้นเดียวกันนะครับผมได้รีวิวหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อให้ทุกคนได้ชมกันและอีกหนึ่งแบรนด์ครับในวันนี้ที่อยากจะพาทุกคนมาทำความรู้จักทั้งเรื่องความเป็นมาของบริษัทเรื่องของแบรนด์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ซึ่งจะเป็นน้องใหม่ที่จะมาเขย่าวงการตลาดในประเทศไทยอย่างแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นครับเพราะว่าข้อมูลที่ผมจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังวันนี้มีหลายอย่างที่น่าสนใจมากๆในคลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับแบรนด์ที่ชื่อว่า Fox ESS เป็นแบรนด์ผู้ผลิตอินเวอร์เตอร์และระบบกักเก็บพลังงานเป็นแบบ All in One ที่บอกเลยครับว่าประสิทธิภาพดีเยี่ยมมาพร้อมแบตเตอรี่ High Voltage ราคาเข้าถึงได้อย่างง่ายและมีประสิทธิภาพสูงเราไปทำความรู้จักกันครับหลายๆคนรู้จัก Fox ESS ในฐานะแบรนด์โซลาร์เซลล์และแบตเตอรี่รุ่นใหม่ที่กำลังมาแรงแต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังของพวกเขานั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า Fox ESS มีกลุ่มบริษัทอย่างชิงซานได้เป็นผู้ให้การสนับสนุนด้านเงินทุนแก่ Fox ESS และบริษัท REPT รวมถึงการจัดหาวัตถุดิบสำคัญอย่างเช่นนิกเกิลและลิเธียมที่ใช้ในการผลิตเซลล์แบตเตอรี่จากนั้นบริษัท REPT จะเป็นผู้ผลิตเซลล์แบตเตอรี่ให้กับ Fox ESS ครับและจากนั้นครับทาง Fox ESS จะนำเซลล์แบตเตอรี่ดังกล่าวนั้นมาผลิตอินเวอร์เตอร์แล้วก็ระบบกักเก็บพลังงานหรือว่า Energy Storage System ภายใต้แบรนด์ Fox ESS เพื่อจำหน่ายให้กับลูกค้าและนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาทำราคาได้ดีคุณภาพสูงและลดโอกาสสินค้าขาดตลาดนั่นเองครับดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ก็คือ Fox ESS อาจจะเป็นชื่อใหม่สำหรับวงการโซลาร์เซลล์อินเวอร์เตอร์แบตเตอรี่ในประเทศไทยแต่บอกเลยครับว่าเขาได้ทำการตลาดนั้นตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะครับซึ่งถือว่ายาวนานนะเพราะว่าตัวแบรนด์นี้เองเนี่ยทำการตลาดทั้งในยุโรปออสเตรเลียและหลากหลายภูมิภาคครับและอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาของปี 2026 นี้ครับยอดขายหรือว่าการติดตั้งในฝั่งของ Residential ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ Fox ESS ถือว่าทำสถิติแบ่ง Market Share ได้เป็นอันดับหนึ่งของออสเตรเลียเลยทีเดียวนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นการยืนยันความร้อนแรงอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่หลายๆคนในต่างประเทศนั้นได้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์อินเวอร์เตอร์และแบตเตอรี่ของ Fox ESSดังนั้นครับในรุ่นนี้ครับที่ผมจะพามาดูครับและเขาจะทำการตลาดในประเทศไทยซึ่งเขาจะเน้นกลุ่มผู้ใช้ในบ้านเป็นหลักนะครับโดยผลิตภัณฑ์รุ่นนี้จะชื่อว่า Avocado P100 ที่เป็น All in One นี่ครับอยู่กับเรานะตรงนี้นะฮะรูปลักษณ์ดูสวยงามไหมฮะนี่ดูเล็กๆบางเบาความสูงของเขาอยู่ในระดับประมาณ1เมตรเท่านั้นครับสามารถติดตั้งได้ทั้งแบบ Wall Type หรือว่าแบบ Floor Stand ที่เราจะสามารถวางได้เลยตรงนี้วางที่เดียวจบปุ๊บเลยนะฮะเพราะว่าเป็น All in One ที่มีอินเวอร์เตอร์ในตัวและมีแบตเตอรี่อยู่ภายในด้วยนะเดี๋ยวก่อนอื่นมาดูตัวผลิตภัณฑ์ผมอยากจะให้ดูตัวข้างๆตัวนี้ก่อนนะครับนี่แผงที่อยู่ด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแผงกระจกคือถ้าหากว่าเราแกะกล่องอุปกรณ์ของตัวเครื่องออกมานะฮะอุปกรณ์ของตัวเครื่องเขาจะแพ็คมาอยู่ในกล่องกระดาษนะฮะหนาเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับแม้ว่าจะมาพร้อมระบบ All in One ทั้งอินเวอร์เตอร์และก็แบตเตอรี่แต่เขาจะทำเป็นเซตชิ้นเดียวน้ำหนักประมาณสัก100 กิโลกรัมนิดหน่อยเท่านั้นนะครับถ้าหากว่าเป็นเปรียบเทียบสเกลเนี่ยถือว่าเล็กกระทัดรัดเคลื่อนย้ายง่ายแล้วก็ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับพอเราแกะกล่องออกมาก็จะมีอุปกรณ์หลากหลายที่ให้มานะครับก็จะเป็นเซตอินเวอร์เตอร์แล้วมีแผงโคเวอร์ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นวัสดุเหมือนกระจกถ้าหากว่าเราสัมผัสไปพวกแบบผิวฟลอร์ของโต๊ะที่เป็นคล้ายๆ tempered glass พวกนั้นฟีลลิ่งจะเป็นประมาณนั้นนะครับนี่ครับและเราเคาะเราจะได้ยินเสียงประมาณนี้เป็นเหมือนหนึ่งอุปกรณ์ที่เราติดตั้งโชว์ไว้ในบ้านได้เพราะว่ามันดูสวยงามเลยเดียวเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันต่อว่าในตัวนี้เขามีอะไรที่น่าสนใจบ้างผมจะถอดหน้ากากออกให้ดูนะครับซึ่งตัวนี้เองเขาจะมีสกรูมาให้2ตัวนะคือตอนที่เขาขนย้ายมาเขาจะ
ยังไม่ได้ติดตั้งตัวนี้มาให้เพราะว่าเขาจะแยกออกมาไว้อีก1กล่องเพราะว่าจะป้องกันพวกการกระแทกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเกิดความเสียหายได้นะฮะเพราะว่ากล่องตัวฝาครอบนี้ก็จะแยกมานะครับเอาสกรูออก2ตัวแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับอันนี้คือก่อนอันนี้ผมติดตั้งไว้ให้เสร็จเรียบร้อยเนาะอันนี้เป็นแผงหน้ากากนะครับแผงหน้ากากมีรูปอะโวคาโดตรงนี้ด้วยแล้วก็ด้านหลังของตัวนี้นะครับที่เราจะเห็นจะเป็นแผงสีดำๆตัวนี้แผงสีดำๆและบริเวณขอบของเขานะฮะก็จะเป็นซีลครับเป็นซีลยางเพราะตัวนี้เองมาพร้อมมาตรฐานการทนน้ำทนฝุ่นนะอยู่ที่ IP66 นะครับสามารถติดตั้งไว้ outdoor ได้ถ้าหากว่าเรามีชายคาหรือว่าเราอยากตั้งไว้ข้างนอกบริเวณโรงรถก็สามารถวางไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ครับหลังจากที่ถอดหน้ากากของตัว Avocado P100 ออกนะครับเราจะเห็นส่วนประกอบภายในมันดูคลีนดูมินิมอลแล้วก็บอกเลยว่าดูโซลิดมากๆนะคุณผู้ชมโซลิดที่ผมหมายถึงนั้นคืออะไรเดี๋ยวผมอยากจะเล่าตรงนี้กันสักหน่อยอย่างแรกคุณจะดูก่อนมันจะมีเซตอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นส่วนที่เราจะสามารถเชื่อมต่อพวกสาย PV ครับสาย PV จะเข้าโซนนี้ครับสาย PV คือสายจากแผงโซลาร์เซลล์ที่เขาจะรองรับสูงสุดถึง2 สตริงนะครับหรือว่า2 MPPT คุณสามารถติดตั้งเข้ามาได้นะเผื่อว่าแบบมี2เซตอยากจะแบ่งกันเผื่อบ้านใครเป็นหลังคาแบบจั่วฝั่งหนึ่งคุณติดเป็นสตริงหนึ่งวิ่งเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งครับคุณก็จะติดอีกสตริงหนึ่งก็จะแยกกันเข้ามานะฮะแล้วเขาจะมาพร้อมกำลังการผลิตหรือว่าความสามารถของอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะอยู่ที่6กิโลวัตต์รองรับไฟแบบ1เฟสนะครับแล้วก็จะมีแบตเตอรี่ในตัวด้วยนะครับความจุอยู่ที่ 10.24 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับเป็นชนิด LFP ที่สามารถดิสชาร์จได้ถึง 95% หรือที่เขาเรียกว่าความสามารถในการ DOD นะครับ Depth of Discharge อยู่ที่ 95% นะครับแล้วก็มี Circle ในการที่จะปล่อยชาร์จ Discharge เนี่ย Circle ในการชาร์จอยู่ที่ 6,000 Cycle ถ้าหากว่าเราคิดรวมๆว่า 6,000 Cycle มันเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะเราลองคำนวณเล่นๆถ้าสมมุติว่า1วันเราใช้1 Cycle ในการที่จะแบบชาร์จ Discharge ออกไปนะครับกลมๆคุณจะสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง16 ปีนะฮะแต่ว่า16 ปีไม่ใช่ว่าแบตเตอรี่มันจะพังไปเลยนะความจุมันอาจจะลดลงจาก 100% อาจจะเหลือสักประมาณ 80% อะไรประมาณนี้มาดูกันต่อครับในโซนนี้ที่ผมบอกว่ามันโซลิดแล้วก็มันดูคอมแพคนั้นจุดเด่นพิเศษคืออะไรอีกบ้างนะฮะกล่องดำๆบอกไปแล้วนี่คือชิ้นส่วนที่เราจะสามารถต่อกับพวกสตริงนะครับแผง PV มี Communication Port นะครับมีพวก Grid มี EPS มี Antenna พวกนี้มีสายที่เราจะต่อเข้าได้อาจจะรองรับทั้งพวก Wireless พวก LAN แล้วก็พวก 4G ได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นเซตสำหรับเกี่ยวกับคอนโทรลการควบคุมตัวนี้เป็นระบบอินเวอร์เตอร์แบบ All in One ที่อยู่ข้างในเลยนะครับแล้วก็จะมีระบบระบายความร้อนให้ด้วยนี่ต่อมาครับมาดูในบริเวณโซนนี้ครับโซนนี้เนี่ยก็คือเป็นพื้นที่สำหรับเก็บแบตเตอรี่ซึ่งจุดเด่นของเขาคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเคสที่ผมเคาะตรงนี้ครับทั้งหมดทั้งมวลนะมันคือชิ้นเดียวครับเขาเรียกว่าการ die casting การขึ้นรูปแบบการอัดฉีดเข้าไปคำว่า die casting หลายๆคนถ้าหากว่าติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าเราจะได้ยินชื่อคำว่า die casting ก็คือการเอาโลหะไปต้มนะครับไปทำให้มันเกิดความร้อนสูงกลายเป็นของเหลวแล้วก็ฉีดเข้าไปที่แม่พิมพ์แล้วก็ขึ้นรูปขึ้นมาเป็นชิ้นเดียวปกติเวลาที่เราจะเห็นพวกกล่องหรือว่าการเก็บแบตเตอรี่เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะเอาเป็นโมดูลแล้วก็เอามาต่อกันก็เป็นแพ็คสแต็กเรียงขึ้นไปเป็นแบบนี้นะครับบางแบรนด์ก็จะมีแบบแบ่งเป็น5กิโลวัตต์เป็น1ชั้นเป็นก้อนที่1อยากจะได้ก้อนที่2เราก็เอามาเรียงต่อกันนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเคสซิ่งหรือว่า housing ของตัวนี้เป็น die casting ขึ้นรูปมาเพียงชิ้นเดียวแล้วเขาจะทำการแพ็คแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ที่เอามาใส่อยู่ตรงเนี้ยความจุ10กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ 10.24 กิโลวัตต์ชั่วโมงเป็นชนิด LFP ที่อยู่ภายในพวกสารประกอบต่างๆที่เป็นลิเธียมโพลิเมอร์แล้วก็จะมีส่วนประกอบของเกี่ยวกับพวกแร่นิกเกิลที่อยู่ภายในนี้ด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่เขายัดเข้าไปและตัวเซลล์แบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นทรงกระบอกกลมๆแล้วก็อัดอยู่ในนี้นะครับรวมกันมีฝาปิดซีลอย่างดีดังนั้นเรื่องของความทนทานความปลอดภัยจะถูกจัดการอยู่ในบริเวณนี้แล้วก็ส่วนนี้ก็จะแพ็คให้เป็นชิ้นเดียวกันไปเลยนะครับไม่ต้องแยกอะไรออกมาให้วุ่นวายนะครับคือถึงบอกว่าเอาตัวเนี้ยไปตั้งปุ๊บต่อสาย
ของแผง PV เข้ามาแล้วคุณสามารถใช้งานได้เลยนะครับแล้วที่ตัวด้านข้างเองเขาก็จะมีจอแสดงผลครับซึ่งก็จะแสดงข้อมูลนะเพราะว่าเวลาที่เราติดตั้งเข้ากับตัวแผงโซลาร์เซลล์หรือแผง PV แล้วเนี่ยระบบก็จะทำการรันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็จะดูข้อมูลการตั้งค่าต่างๆทั้งการทำงานของอินเวอร์เตอร์เป็นอย่างไรแผงเข้ามาแรงดันเป็นอย่างไรแล้วก็การทำงานการจะปล่อยออกไปในโหลดเราจะสามารถดูผ่านหน้าจอตรงนี้ที่อยู่ตรงตัวเครื่องได้เลยข้อดีคืออะไรข้อดีคือไม่จำเป็นว่าจะต้องดูผ่านแอปอย่างเดียวนะครับตัวเนี้ยเราสามารถเช็คได้เลยถ้าสมมุติว่าตั้งอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็จะดูสถานะว่าตอนนี้เครื่องเป็นยังไงทำงานเป็นยังไงนะหรือสามารถที่จะคอนฟิกผ่านจากตัวเครื่องได้อย่างง่ายดายไม่ต้องรอผ่านแอปอย่างเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวนี้นะครับก็จะสามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน Fog Cloud 2.0 ได้เช่นเดียวกันนะคือเราอยู่บ้านจะดูผ่านตัวเครื่องดูผ่านหน้าจอตรงนี้หรือถ้าอยู่นอกบ้านอยากจะดูรายละเอียดที่เพิ่มเติมมากขึ้นสามารถใช้งานผ่านแอปได้เลยนะครับก็เขาจะดูข้อมูลการอัปเดตแบบเรียลไทม์นะครับอาจจะมีดีเลย์นิดหน่อยนะครับแต่ก็สามารถที่จะดูแล้วก็ควบคุมข้อมูลต่างๆได้แต่รอบนี้เรายังไม่ได้พรีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าการใช้งานแอปนั้นจะเป็นอย่างไรแต่บอกเลยครับว่าตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้แบตเตอรี่ตัวนี้ที่ทำงานอยู่เป็นเซตเดียวกันนั้นก็จะรองรับการทำงานผ่านกับแอปเช่นเดียวกันครับเดี๋ยวผมอยากจะพาทุกคนลงข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านเทคนิคของตัวนี้นิดนึงนะครับว่าตัว Avocado P100 ตัวนี้ที่ระบบอินเวอร์เตอร์เขามาพร้อมกำลังการผลิต6กิโลวัตต์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ 10.24 กิโลวัตต์ชั่วโมงนั้นมีความโดดเด่นพิเศษอย่างอื่นเพิ่มเติมอะไรบ้างครับคือข้อมูลพื้นฐานที่เราต้องการที่จะทราบอยู่แล้วเนี่ยว่าอินเวอร์เตอร์ตัวหนึ่งกำลังการผลิตเท่าไหร่รองรับอะไรอย่างไรบ้างนะครับที่ผมเกิดคร่าวๆเนาะที่ชี้ให้ไปดูตรงนี้ก็คืออินเวอร์เตอร์นะครับซึ่งกำลังการผลิตจะอยู่ที่สูงสุดที่6กิโลวัตต์นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นแบบ1เฟสถามว่า6กิโลวัตต์จริงๆมันสามารถที่จะรองรับแผงได้มากกว่านี้ไหมคำตอบก็คือรองรับได้มากกว่านั้นครับเพราะว่าเขาจะรองรับสูงสุดได้ถึง12กิโลวัตต์นะครับเอาง่ายว่าสมมุติว่าตัวนี้6กิโลวัตต์ก็จริงสำหรับอินเวอร์เตอร์คุณสามารถต่อแผงเป็น7กิโลวัตต์ก็ได้8กิโลวัตต์ก็ได้หรือ9กิโลวัตต์ก็ได้เพื่อชดเชยกำลังการผลิตนะครับเพราะว่าบางทีมุมหลังคาของแต่ละบ้านอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะดังนั้นต่อแผงเพิ่มเติมขึ้นมาได้สูงสุดที่12กิโลวัตต์แล้วเขาก็จะสามารถเอามาผลิตได้นะครับแต่ว่าการจ่ายไฟทั่วๆไปก็จะอยู่ราวๆ6กิโลวัตต์แต่ถามว่ามันมีระบบถ้าเจอว่ามันมีไฟโอเวอร์โหลดหรือว่ามีพีคเนี่ยทำได้หรือว่าป้องกันอะไรได้ไหมคำตอบคือในระบบนี้มีเช่นเดียวกันเพราะว่านี่ครับเขาจะมาพร้อมระบบ EPS คือป้องกันกำลังไฟที่สูงหรือว่าระบบโอเวอร์โหลดเอาง่ายๆนึกภาพตามแล้วกันสมมุติว่าปกติถ้าเราใช้ไฟอยู่เนี่ยเปิดแอร์สมมุติปกติเราเปิดแอร์3ตัวกำลังไฟก็จะอยู่สักประมาณ5กิโลวัตต์6กิโลวัตต์แล้วแต่อยู่ดีๆครับเราเอาหม้อต้มสุกี้อะไรกันเป็นพวกแบบหม้อที่เราจะต้องใช้ไฟแรงๆเนาะเพิ่มขึ้นมาอีกอาจจะสัก3หม้อเพราะว่าเราชวนเพื่อนมากินข้าวที่บ้านอะไรเงี้ยมีหม้อหมูกระทะ3หม้ออยู่ดีไฟพีคขึ้นมาครับคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยก็จะรองรับด้วยคือเขาจะสามารถรองรับการจ่ายไฟพีคสูงสุดนะครับตั้งแต่ระดับ 7,200 วัตต์ครับจะนานสูงสุดถึง60 เซคันด์หรือว่า60วินาทีนะฮะอันนี้เขาจะเรียกว่าป้องกันการโอเวอร์โหลดนะครับโดยที่ตัวอินเวอร์เตอร์ไม่ตัดการทำงานแล้วถ้าสูงขึ้นไปกว่านั้นอีกครับอยู่ที่ 9,000 วัตต์นะฮะก็จะรองรับได้สูงสุดถึง30วินาทีแล้วกระโดดมากกว่า 9,000 ไปจนถึงระดับ 12,000 วัตต์หรือว่า12กิโลวัตต์ก็จะรองรับได้เช่นเดียวกันแต่จะอยู่ระยะเวลาสั้นๆที่10วินาทีนะครับอันนี้คือระบบป้องกันเพื่อทำให้ตัวอินเวอร์เตอร์นั้นมีความปลอดภัยนะครับสำหรับระบบอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเวลาที่เราต่อแผงเข้ามาเนาะอย่างที่ผมบอกไปว่าสูงสุดอยู่ที่12กิโลวัตต์2สตริงที่คุณต่อเข้ามาได้แล้วโวลต์หรือว่าแรงดันของเขานะครับก็จะเริ่มทำงานระดับต่ำนะฮะตั้งแต่80โวลต์ไปจนถึง550โวลต์ถามว่าข้อนี้มันดีอย่างไรมันดีก็คือเอาง่ายว่าตอนเช้าขึ้นมาแดดมันอ่อนๆแรงดันมันยังไม่สูงแต่ถึงระดับ80เมื่อไหร่เสร็จปุ๊บตัวอินเวอร์เตอร์เริ่มทำงานเลยเริ่มผลิตกระแสไฟฟ้าให้เราได้เลยนะครับแล้วก็สูงสุดไปจนถึง550โวลต์นะฮะอันนี้คือข้อดีของเขาแล้วก็อุณหภูมินะฮะพื้นที่ของการทำงานที่อุณหภูมิที่เขารองรับในช่วงอุณหภูมิตั้งแต่ติดลบ20องศาเซลเซียสบ้านเราคงไม่โดนหรอกเนาะไปจนถึงระดับ55องศาเซลเซียสครับอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ Avocado P100 เนี่ยมาพร้อมมาตรฐาน IP66 คุณก็จะสามารถวางตัวนี้ไว้ในโรงรถก็ได้ห้องเก็บของก็ได้หรือว่าในบ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและแน่นอนครับมีอีกหนึ่งคำถามที่หลายๆคนอยากจะถามเพิ่มเติมตัวนี้เนี่ย
ให้กำลังการผลิต6กิโลวัตต์แบตเตอรี่10กิโลวัตต์ชั่วโมงอยากจะได้เพิ่มกว่านี้สามารถต่อขนานการทำงานเพิ่มได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ Fox ESS Avocado P100 เนี่ย1เซตตัวนี้ทำงาน standalone ก็ได้และคุณอยากได้เป็น2เซตทำได้เช่นเดียวกันต่อขนานกันหรือสูงสุดเนี่ยเขาจะสามารถต่อขนานกันได้สูงสุดถึง3เซตนะครับนั่นหมายถึง18กิโลวัตต์บวกแบตเตอรี่รวมๆกันเป็น30กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็เป็นการขนานร่วมกันนะฮะตอนนี้ยังรองรับแค่ระบบ1เฟสเท่านั้นถามว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เหมาะกับใครนะฮะถ้าบ้านของใครมีพื้นที่ในการติดตั้งจำกัดไม่อยากติดตั้งหลายเซตรวมๆกันเอาตัวเนี้ยไปวางปึ้งทีเดียวอยู่เลยนะครับไม่ต้องมาห่วงว่าจะเอาไปเมาส์ตรงไหนสำหรับตัวอินเวอร์เตอร์แยกแบตเตอรี่วางไว้ตรงไหนเพราะตัวนี้คุณเอามาวางชิปผนังเสร็จปุ๊บใช้งานได้เลยต่อสายโซลาร์เซลล์เข้ามาได้เลยนะฮะแล้วก็ถ้าบ้านใครค่าไฟตกประมาณเดือนละ 2,000 ถึง 5,000 หรือ 6,000 7,000 ตัวเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นผมนะถ้าสมมุติว่าผมใช้ซิสเต็มนี้อยู่ที่ออฟฟิศของ iMod แล้วกันเพราะว่าเดือนหนึ่งเราใช้ไฟประมาณ 1,200 หน่วยนะครับผมก็จะแนะนำว่าสักประมาณ2เซตนะ2เซตเพราะว่าก็จะเป็นกำลังการผลิตจาก6กิโลวัตต์ก็จะกลายเป็น12กิโลวัตต์รวมๆกันแล้วก็แบตเตอรี่ราวๆ20กิโลวัตต์ผมว่าไซส์เนี้ยกำลังดี2เซตกำลังดีสำหรับบ้านที่คุณใช้งานค่อนข้างที่จะใหญ่ก็แบบ 4-5 คนแล้วก็ใช้ไฟเดือนละประมาณ 1,000 หน่วย 1,200 หน่วย 1,500 หน่วยเนี่ยผมว่าจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะเพราะตัวนี้เนี่ยตอนกลางวันเองเราก็ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก็ผลิตไฟจากโซลาร์เซลล์ปุ๊บก็วิ่งเข้าบ้านเราถ้าเหลือก็กักเก็บไว้ในแบตเตอรี่ของเรานะฮะแล้วก็ตอนกลางคืนเราก็สามารถที่จะดึงไฟจากแบตเตอรี่ออกมาใช้งานได้แล้วก็ตัวนี้เองรองรับการสวิตช์ถ้าสมมุติว่าไฟจากกริดของการไฟฟ้าเขาดับเขาจะสวิตช์มาที่ระบบตัวนี้แบตเตอรี่ของเขาภายในระยะเวลาเพียง4มิลลิเซกเท่านั้นนะครับก็คือเสี้ยววินาทีภายในกระพริบตาเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราก็ยังสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับตัวนี้แหละผมว่าเหมาะเลยสำหรับบ้านยุคนี้ถ้าใครอยากจะได้นะที่เป็น all in one ดีไซน์สวยงามฟังก์ชันดีใช้งานผ่านหน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นแสดงผลแบบเรียลไทม์หรือผ่านแอปพลิเคชันมือถือ Fog Cloud 2.0 ดูจากที่ไหนก็ได้ดูสถานะการทำงานของอินเวอร์เตอร์ของเราว่าเป็นอย่างไรนะครับตัวนี้ไม่ต้องเปลืองพื้นที่ในการติดตั้งแบตเตอรี่เนี่ยก็คุณภาพสูงนะเพราะว่าใช้เทคโนโลยีของแบตเตอรี่ที่เป็น LFP ชาร์จได้มากกว่า 6,000 รอบเลยทีเดียวที่ให้คุณได้ใช้ยาวๆแล้วก็อย่างที่บอกครับตัวเคสของเขาดีไซน์ให้เป็นแบบ Unique Body ถ้าหากว่าคุณนึกถึงพวกเครื่อง MacBook นะที่เขาแบบมีชิ้นส่วนอลูมิเนียมขึ้นมาแล้วเขามากลึงขึ้นรูปให้เป็นชิ้นเดียวนี่แหละที่ Avocado P100 ตัวนี้ทำมาให้นะครับถือว่างานค่อนข้างดีทีเดียว solid มากๆครับตอนแรกที่ผมเห็นจากภาพเฉยๆนะผมไม่คิดว่าวัสดุเขาจะดีขนาดนี้พวกวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมพวกนี้มันก็จะได้เรื่องของความสวยงามน้ำหนักเบาการระบายความร้อนออกมาให้ด้วยและที่สำคัญแบตเตอรี่ที่เขาอยู่ข้างในเป็นแบตเตอรี่แบบ high voltage ด้วยนะฮะ high voltage มันดียังไงผมอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆแบบนี้ครับถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะได้กำลังไฟสูงๆจากตัวแบตเตอรี่ที่เขาจะปล่อยแรงดันออกมานะเขาจะปล่อยกำลังไฟฟ้าออกมาเนี่ยถ้าแรงดันสูงนะครับหรือว่าโวลต์สูงเราจะใช้ค่ากระแสหรือว่าค่าไอน้อยดังนั้นสายไฟครับเราจะใช้สายไฟเส้นเล็กลงความร้อนจะเกิดขึ้นน้อยลง loss จะน้อยลงดังนั้นประสิทธิภาพก็เลยสูงถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับแบตเตอรี่ที่เป็น low voltage นะครับเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าเขาจะมีตั้งแต่400โวลต์ใช่ไหมที่เราคุ้นเคยกันนะที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปแล้วก็ราคาไม่ได้สูงมาก400โวลต์ถามว่า400โวลต์มันสูงไหมมันก็สูงนะสำหรับรถยนต์แต่ว่าณปัจจุบันรถยนต์เขามีตั้งแต่800โวลต์ไปจนถึง900โวลต์1,000โวลต์เนี่ยมีแล้วนะแต่ว่าระบบการกักเก็บพลังงานในบ้านส่วนใหญ่เราจะใช้ low voltage 40กว่าโวลต์48โวลต์80โวลต์ไม่เกิน100อันนั้นเขาจะจัดอยู่ในกลุ่ม low voltage นะครับถ้าเราจะได้กำลังไฟสูงสายไฟจะต้องเส้นใหญ่หน่อยค่ากระแสไฟมันจะต้องวิ่งเข้ามาเยอะมันจะเกิดความร้อนสูงดังนั้นสรุปง่ายๆตัวเนี้ยมาพร้อมแบตเตอรี่ LFP ที่เป็น high voltage แรงดันสูง loss มันน้อยความร้อนมันน้อยนะครับดังนั้นเวลาการทำงานมันก็เลยเงียบพัดลมอาจจะไม่ต้องทำงานบ่อยนะฮะก็ลดเสียงได้ถ้าหากว่าสมมติว่าเราเอาอุปกรณ์ตัวนี้ไปติดตั้งภายในบ้านนะครับคุณพอจะเห็นละว่าภาพรวม
ของ Fox ESS มีที่มาที่ไปยังไงบริษัทเขามาจากประเทศจีนแหละทั้งเป็นเจ้าของเหมืองทั้งเกี่ยวกับเทคโนโลยีวงการโลหะหนักนะฮะที่เอามารวมกันแล้วก็ส่วนของ Fox ESS เนี่ยก็เหมือนอยู่ปลายน้ำเอาชิ้นส่วนตัวนั้นมาประกอบแล้วมาขายเพื่อสร้างเป็น Energy Storage มาทำอินเวอร์เตอร์ให้ด้วยครบจบในต้นน้ำยันปลายน้ำนี่คือ Ecosystem ภาพรวมให้เห็นหลักๆเกี่ยวกับ Fox ESS ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเขาไม่ได้มีแค่ All in One ตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ขายเพราะว่าในประเทศไทยนั้นเขาก็จะมีทั้งอินเวอร์เตอร์ที่เป็นทั้ง On Grid มีไฮบริดจริงๆเวอร์ชันสำหรับพวก CNI เขาก็มีเขาทำหลายอย่างมากสำหรับตัว Fox ESS ก็เหมือนบริษัทโซลาร์เซลล์อื่นทั่วไปที่ทำทั้ง Residential หรือว่าที่เอาไว้ใช้งานตามบ้านแล้วบอกเลยว่าราคาเข้าถึงผมสอบถามมาแล้วก็ถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับที่ผมเคยติดตั้งมาแล้วกันผมพิจารณาเลยว่าตัวนี้สมเหตุสมผลและราคาดีด้วยแล้วก็ในเรื่องของการรับประกันนะครับก็ถือว่าให้มาครอบคลุมเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวนี้มาพร้อมการรับประกันสูงสุดถึง10 ปีเลยทีเดียวครับถ้าหากว่าเครื่องมีปัญหาทาง Fox ESS ก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับไม่ต้องรอซ่อมนะอันนี้ก็จะดีเพราะผมเคยมีประสบการณ์นะว่าอินเวอร์เตอร์พังจะต้องถอดอินเวอร์เตอร์เสร็จปุ๊บส่งกลับไปกว่าจะซ่อมเสร็จก็ใช้ระยะเวลาหลายวันหลายสัปดาห์นั่นก็ทำให้เราสูญเสียโอกาสในการที่เราจะสร้างพลังงานจากแสงแดดนะครับแต่ว่าทาง Fox ESS เนี่ยก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะไม่ต้องรออันนี้ลดระยะเวลาถือว่าเป็นการรับประกันที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวและสินค้าตัวนี้เองนะครับก็ผ่านการอนุมัติจากทางฝั่งของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับหรือว่า PA แล้วก็การไฟฟ้านครหลวงด้วยนะครับว่าให้อนุญาตใช้อุปกรณ์ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อเข้ากับระบบกริดของทั้ง2ที่นะดังนั้นเวลาที่เราติดตั้งตัวอุปกรณ์นี้ไปดังนั้นเราไม่ต้องห่วงนะครับว่า Avocado P100 ตัวนี้จะไม่สามารถขออนุญาตได้หลังจากที่เราซื้อไปติดตั้งนะครับเพราะว่าตัวแทนจำหน่ายเองหรือว่าผู้ติดตั้งเองเขาก็จะรวบรวมหรือว่าทำแบบ all in one ให้พวกเราเช่นเดียวกันนะทั้งขออนุญาตการติดตั้งแล้วก็ติดตั้งให้เราด้วยถือว่าครบเบ็ดเสร็จดังนั้นครับถ้าหากว่าใครได้ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะครับสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆได้นะครับผ่านทางหน้าเพจของ Facebook นะครับ Fox ESS Thailand เขาจะมีอัปเดตข้อมูลต่างๆของอุปกรณ์ตัวนี้ทั้งรุ่นของ P100 และรุ่นของอื่นๆแล้วดูว่าเป็นอย่างไรถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถสอบถามได้ผ่านช่องทางของ Line Official ของทาง Fox ESS นะเดี๋ยวผมขึ้นตัว QR Code ไว้ให้นะครับผมอยากให้ไปสอบถามกับทาง Line Official ของเขาเพราะว่าการติดตั้งของแต่ละเจ้านะครับเรื่องของการเพิ่มแผงเข้าไปจะเป็นอย่างไรคุณอยากจะได้แผงกี่กิโลวัตต์นะครับอย่างที่บอกตัวนี้รองรับตั้งแต่6กิโลวัตต์ไปจนถึง12กิโลวัตต์จำนวนแผงก็จะมีผลเกี่ยวกับราคาของการติดตั้งด้วยแต่บอกเลยว่าราคาน่ารักเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็คุณภาพวัสดุที่ให้มาซอฟต์แวร์ที่ให้มา Fox ESS Avocado P100 ผมเชื่อว่าตัวนี้ครับจะเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่น่าสนใจในวงการโซลาร์เซลล์และตัวกักเก็บพลังงานในประเทศไทยลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากว่าใครมีคำถามอื่นเพิ่มเติมยังไงสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปของพวกเราได้นะครับเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาตอบให้นะฮะไว้เดี๋ยวเราพบกันในรอบหน้าผมต้องไมมดขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ